สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับก็เข้าสู่ EP ที่8นะครับที่เราเดินทางมาเที่ยวประเทศลาวนะครับซึ่งตอนนี้บูมกำลังจะบอกลาที่พักสบายดีวันเล่นะครับที่เรานอนพักตลอด2คืนที่นี่นะแล้วก็ไปเที่ยวสถานที่เขาเรียกว่าฟาร์มผักออร์แกนิกนะครับที่เขาบอกว่ามาลาวใต้ต้องแวะให้ได้นะครับจะเป็นยังไงไปดูกันครับนี่ป้ายครับเป็นป้ายแบบนี้ดูทุกคนไอเดียแบบธรรมชาติของเขาอ่ะสรุปน้ำตกต่างๆนานานี่คือมนุษย์ทำใช่ไหม ที่เป็นเที่ยวคือมนุษย์ทำเราเล่นนะครับมันเป็นเองตามธรรมชาติแต่เนี้ยคือทำสดๆใหม่ๆเลยค่ะเข้ามาคือ5,000กีบเงินไทยมันก็แค่10 บาทไงทุกคนเข้ามาเนี่ยฟิลแบบเนี้ยโอ้ยอดอย่างใหญ่เลยถ้าเป็นประเทศไทยเราจะมีโอกาสได้จับกล้องอย่างนี้ไหม แต่บ้านเขาเอามาโชว์อย่างนี้เลยนะดูดิโอ้ว้าวเป็นอาวุธ กาแฟของตัวเองราคาเท่าไหร่ดูดิ15,000กี้มัวชมวิวครับแม่งลืมเบรกลงปั๊บโอ้โหชิวกระเด็นเลยทุกคนเอ้ยหลุดทุกวันนะครับตั้งแต่ออกคลิปมาโอเค3-3เป็นที่เรียบร้อยน้ำตกผาต้วมก็มันอยู่ระหว่างทางระหว่างปากซองมาปากเซนะครับเผื่อใครสนใจส่วนเส้นทางเข้ามาก็ลาดยางยาวๆนะครับมีอีกประมาณเกือบ1 กิโลนะที่จะเป็นแบบทางดินแล้วก็ถนนแตกคืออะไรจะบอกนะคืออะไรอ่ะน้ำมันหมดเรียบร้อย5 6 7ถูกไหมคะ7เลยถูกไหมคะ3,000อ๋อโอเคก็คือช่องเดิมไปไหนที่เรามาแล้วมาช่องซ้ายแต่วันนี้เรากลับช่องนี้นะครับนะจอดตรงนี้เส้นว่างการใช้เงินกีบครั้งสุดท้ายเป็นไงใช้เงินกีบมาตลอดการเดินทางรู้สึกรวย เราจะเก็บยังไงนี่เพื่อเอากลับนะครับคือตรงนี้ถ้าจำไม่ผิดคือขาออกก็ขั้นตอนเหมือนขาเข้านะครับมาจุดยื่นเอกสารแล้วก็สแกนหน้าถ่ายรูปเนาะที่เราทำโอ้ยคิดถึงเลนซ้ายจังเลย เอ้ยกลับมาเลนซ้ายแล้วเดี๋ยวเราพาไปเจอกับกลุ่มอุบลนะครับเขาบอกว่าเดี๋ยวเขารอต้อนรับเราไปคุยอุบลกันต่อครับตอนนี้ครับเราก็ได้เวลาเติม95เลยครับคิดถึง95มาเลยดูสภาพรถดิแหมเราเข้ามาสู่ในตัวเมืองอุบลราชธานีนะครับสวัสดีครับพาเข้าร้านพระเลยไหว้พระก่อนนี่ไหว้จากนี่ไปเลย วัดประจำจังหวัดเนี่ยนะได้ อ๋อประจำจังหวัดอุบลเสด็จมาเปิดแกอย่าเพิ่งมุดมุดไม่เกรงใจกล่องผมเลยอ่ะโอ้เครื่องบินกำลังออกนี่เราอยู่ใกล้สนามบินนะครับบรรยากาศของอุบลณเวลา 16:20 นาทีคือแบบถ้าคุณนายไม่ติดทำงานพรุ่งนี้นี่จะนอนอุบลเลยนะแต่ลาไม่ได้ใช่ไหมเดี๋ยวลาออกใช่มื้อแรกของเราที่เมืองไทยแล้วกันกลับมากินอาหารไทยๆแล้วมีสะพานอย่างนี้ด้วยเนี่ยก็เดี๋ยวเราฉีกออกนะครับแยกกับเฮียกรนะครับสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับทีนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเดินทางไปเส้น24นะครับร่วมกันทั้งหมด3 คันรวมรถผมนะครับทุกคนก็จำเป็น CBR 650กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับโอ้ยเป็นยังไงบ้างได้ข่าวยับเยินโอ้ดูสภาพรถดิพี่ คลิปบันเทิงเขาไปลาวมาเพิ่งกลับไปจากลาว ไม่ไปด้วยกันอ่ะ โอ้
ห็นอีกทีก็ออกตัวแล้ว ปตทแยกหัวช้าง ปตทแยกหัวช้างนะครับ เดี๋ยวเราบอกลากับพี่ๆนะครับที่นี่อันนี้วิ่งมาวันนี้ออกทริปมาใช่ไหมพี่ ใช่ครับ แล้วก็มาจ๊ะกันที่อุบลราชธานีนะครับโหสุดยอด 647 โลทริปนี้64 ส่วนเราก็ยิงยาวไป ปากช่อง ปากช่องก่อนแล้วก็ค่อยกลับบ้านตอนเช้านะครับ เพราะว่ามันต้องนอนไม่ไหวทำงานเสือลาออก ไม่ก็โดนไล่ออก ไปครับ อีก2 กิโลเมตร เราก็จะถึงที่พักณปากช่องของจังหวัดนครศรีธรรมราชที่ประเทศไทยแล้ว ตรงนี้เขาเรียกว่าตีคิ้วใช่ไหมเรามานอนที่ตีคิ้วนะ นอนแค่แป๊บเดียวนะครับ ให้คุณนายมันได้งีบจะออกกี่โมงนายบอกจะออกตี 4นะครับ แล้วต้องเดินทางอีกกี่กิโล300 กว่านะครับ ถึงจะถึงบ้านนะครับ แล้วมันต้องไปทำงาน มันบอกขอนอนพักก่อนเพราะพรุ่งนี้ต้องคำนวณตัวเลข ทำเงินเดือน ต้องทำเงินเดือนนะครับ เดี๋ยวผิดพลาดนะครับ ก็เลยต้องให้นางไปแอบงีบไปก่อนนะครับโอ้แต่ที่พักเขาแจ่มโอ้พร็อพเพียบเลย ถ่ายรูปเพลินเลยเนาะแต่เรามาแค่นอนนะครับโอ้ยห้องเหมือนสไตล์ล็อบเลยฮะงานจริงๆด้วย แนวล็อบเขาทำที่พักดีนะเนี่ยคืนเท่าไหร่600เองอ่ะดีอ่ะก็จอดข้างในทุกคนครับคือตอนนี้เราน่าจะอยู่เส้นหลักที่มันจะวิ่งไปเพชรบูรณ์แต่จริงๆบูไม่ได้ปักเส้นนี้นะ บูปักวิ่งเข้าลพบุรีนะแต่สิริแม่งพาวิ่งมาเส้นนี้เฉย ใช่ไหมเราก็ดูว่า มันแอบเปลี่ยนเส้นทางผมโดยที่ผมไม่ต้องกดอ่ะกวนนะสิริเนี่ยแล้วก็ปั๊มเนี้ยมันเป็นปั๊มเติม EV ได้นะมันมีป้าย EV อยู่แล้วก็มีแก๊สโซฮอล์ซูเปอร์เพิ่งรู้ตัว95เพิ่งรู้แล้วเนี่ยปกติเคยเห็นแต่ปั๊มเชลวันนี้ปตทเขามีแล้วนะครับโอ้ไทยคอนชันอีพีช้ำนี่นะครับเตรียมพาคุณนายไปทำงานส่วนเจ้าคูเปอร์เดี๋ยวเราเอามันไปด้วยนะครับกันมันน้อยใจแล้วเดี๋ยวปูก็จะเอาเจ้า ATV 350ไปทิ้งล้างนะครับไม่เหลือชิ้นดีอยากจะบอกว่าปกติบูมจะล้างรถที่นิกเกิลวอตคือขับกรุงเทพนะแต่ครั้งเนี้ยไม่ไหวแล้วครับคือขับต่อไม่ไหวแล้วครับก็เลยเอาให้ร้านแถวบ้านล้างแล้วก็เอาน้ำยาของนิกเกิลวอตแหละให้เขาล้างโอเคเดี๋ยวหลังจากนี้ก็ไปส่งคุณนายทำงานไปสายนะครับแต่มีของเส้นไหว้นี่โชว์นี่อันนี้อะไรเบียร์ นี่ของเรานะครับเอาไปให้ที่ทำงานนะครับเป็นของเส้นไหว้ครับ โอเคครับทุกคนก็ขอปิดคลิป EP นี้ณตรงนี้นะครับไว้เจอกันใหม่ EP ต่อไปสนุกไหมครับทริปลาวคุณหญิงจะไม่ยอมให้ไปไหนแล้วนะครับ